มาให้ดูงานลูกค้านะครับตัวนี้เป็น TB21 ซ่อมเสร็จแล้วนะครับนี่นะส่วนตัวนี้เป็น 5.2 MT นะครับตัวนี้นี่ชุดบลูทูธนะครับเสียหมดเลยนะครับผมก็เลยทำการโมเป็นแบบบลูทูธแยกเลยแล้วกันนะครับก็เลยคิดราคาแบบเท่าเปลี่ยน IC บลูทูธนะครับไม่แพงนะครับโอเคเดี๋ยวลองเทสระบบการใช้งานนะครับโอเคเปิดนะครับแล้วก็ตัวนี้ลูกค้าน่าจะเคยทำระบบ 1.1 มานะครับเพราะว่าผมดูจากตรงข้างหลังวอลลุ่มนะครับมีรอยบัตรกีย์นะแล้วก็รู้สึกว่าเสียงมันจะแยกๆกันนะครับแต่ว่าเสียงก็ดีอยู่เบสค่อนข้างแรงนะครับกลางแหลมก็ชัดแจ๋วใช้ได้นะครับอยากให้แฟนของมันคืนมาคงจะหายห่วงอยากให้มันได้รักเจือจุนอยากให้หุ่นไล่กาทุก